ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความเศร้าหมดใจท้อใจซึ่งนอกจากจะได้รับกำลังใจแล้วไม่วายค่ะโดนซ้ำเติมโดนบูลลี่ต่างๆนานาด้วยถ้อยคำแบบหยาบคายสุดๆซึ่งก็คาดว่าสาวใหม่ดาวิกาน่าจะได้อ่านแล้วนะคะเพราะล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า Be strong and brave มองไปข้างหน้าอย่ายึดติดกับอดีตให้มากใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็นใช้ชีวิตให้มีความสุข Mental health เป็นเรื่องที่สำคัญและใกล้ตัวมากกว่าที่คิดและฉันก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับมันแล้วอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะใครที่ไม่ชอบเราเราขอให้คนเหล่านั้นมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่มีความสุขจนเขาไม่ต้องมายุ่งกับเราอีกมันคงไม่ยากนักแค่เธอไม่ต้องคิดถึงเราบ่อยๆงานนี้ก็มีดาราสาวแต้วณัฐพรค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ากอดๆนะคะดาวิ you deserve happiness ซึ่งสาวแต้วก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ถูกบูลลี่ถูกแซะอยู่ตลอดก็เรียกได้ว่าเข้าใจหัวอกคนที่ถูกบูลลี่เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ